วันนี้ร้านช่างจิ๋วแมลงซิ่งนะครับ อันนี้คือแท่นหัวอัดนะครับผมแท่นหัวอัดนะครับทางร้านรับซ่อมนะครับใครหาซีนนะครับไม่ได้นะครับพวกซีนแรงดันซีนหาซีนไม่ได้นะครับผมหรือว่ามีปัญหานะครับเอามาให้ที่ร้านรับทำได้นะครับผมอันนี้ตัวอย่างจะเป็นหัวอัดไฮดรอลิกนะครับที่จะแบบมีสายนะครับผมนี่ทางร้านรับนะครับผมซีนไม่มีอะไรไม่มีส่งมาให้ทางร้านดูได้ครับผมอันนี้ตัวอย่างลูกค้าส่งมาต่างๆจังหวัดครับผมอันนี้แบบสปริงกดครับผมสนใจก็โทรมาได้ครับหรือติดต่อมาได้หรือส่งมาซ่อมได้ครับผม